พนี้จะเห็นได้ว่าตาของน้องจิ้งจอกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่เท่ากันใช่ไหมคะวันนี้ผิงมีวิธีแนะนำนะคะในการแก้ปัญหานี้ทำให้มันเท่ากัน2ข้างมาดูกันค่ะเริ่มแรกเราเปิดรูปเข้ามาเนาะเดี๋ยวเราไปอันล็อกกันก่อนคลิก1ทีค่ะจากนั้นเราไปเลือกเครื่องมือ Cone Stamp Tool จากนั้นเราไปที่ Windows ค่ะจากนั้นเราไปที่ Cone Source จากนั้นให้คุณไปคลิกที่ Flip Horizontal ค่ะและเราก็ขยายบัตรนิดนึงนะคะกด Alternate ค้างไว้นะคะหากคุณใช้ Mac ให้กด Option ค่ะจากนั้นเราก็ย้ายไปอีกด้านหนึ่งนะคะแล้วเราก็คลิกเข้าไปแบบนี้เลยเพียงเท่านี้เองนะคะเราก็สามารถทำตาเท่ากันทั้ง2ข้างได้แล้วล่ะค่ะหากใครมาดูคลิปวิดีโอนี้และสนใจอยากเรียน Photoshop นะคะไม่มีทักษะมาก่อนหรือมีทักษะมาน้อยนิดอยากจะปูทักษะเพิ่มหรือจะมาอัพสกิล Photoshop เพิ่มนะคะพิงมีคอร์สหนึ่งนะคะที่เป็นคอร์สพื้นฐานโดยเฉพาะเลยถ้าหากว่าท่านใดสนใจก็สามารถทักมาสอบถามกันได้ค่ะ